จริงเอาวะเดี๋ยวค่อยเอาใช่ไหมตอนไหนตอนคืนไม่เททิ้งแล้วนี่นะน้ำที่กรอกมาจากข้างทางเหรอเฮ้ย กรอกมาจากร้านน่ะอันนี้ยังพอเห็นรูมโตเกียว
ที่ไหนที่ไหนเมจิศาลเจ้าเมจิเดินร้านก่อนสวยไหมข้างในอุ้ยหนาวようこそお越しくださいました。こちら東京スカイหูเลย ツリー展望デッキフロア3号丸でございます。 โอ้สวยสวยสวยเต็มนิดไปหน่อยนะไม่ขนาดนั้นเลย骚喵，鸡鸡鸡鸡。